ทีนี้เรามาลองดูกันครับว่าแล้วความหมายของคำว่าอนุพันธ์คืออะไรนะครับความหมายอันแรกก็คืออนุพันธ์หมายถึงความชันแต่ความชันยังไงเอ่ยลองดูอันนี้นะครับเขาบอกว่าความชันของเส้นสัมผัสกราฟ y เท่ากับ fx ที่จุด c fc นะครับที่จุด x เท่ากับ c ความชันของมันก็คืออนุพันธ์ที่จุด c นั่นเองนะครับทีนี้ลองมาดูกันครับว่าทำไมนิยามของอนุพันธ์ก็คือ f prime c เท่ากับลิมิตของ fc บวก h ลบกับ fc หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับทีนี้เราลองมาดูตัวไส้ข้างในตรงนี้ครับไอ้เจ้าตัวไส้ข้างในตรงนี้มันก็เหมือนกับเป็นเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x นั่นเองนะครับคือถ้าเรามองไอ้เจ้าตัว h ตัวข้างล่างตรงนี้เป็น c บวก h ลบ c มันก็คือตัว h นั่นเองถูกไหมครับซึ่งไอ้เจ้าตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นไอ้เจ้าตัวเดลต้า x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นความชันเฉลี่ยนั่นเองนะครับเพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าเรายึดจุด c เอาไว้สมมติ c ของเราเท่ากับ2นะครับยึดจุดตรงนี้เอาไว้สมมุติว่า c บวก h อยู่ตรงนี้แล้วเราค่อยๆขยับ h เนี่ยก็คือระยะห่างระหว่างจุดตรงนี้ไปถึงจุดใดๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมทำการค่อยๆขยับจุดตรงนี้เข้าหาไอ้เจ้าจุดตัวนี้นะครับจุดสีแดงที่อยู่ตรงนี้เรื่อยๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเส้นตรงตรงนี้นะครับซึ่งเส้นตรงเส้นเนี้ยความชันของมันก็คือความชันระหว่างจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าผมค่อยๆขยับจุดตรงนี้เข้าหาไอ้เจ้าจุดที่ c เท่ากับ2เนี่ยนะครับที่ x เท่ากับ2เนี่ยเส้นตรงของผมเนี่ยจะค่อยๆขยับตามนะครับพอยิ่งผมขยับเข้าใกล้2มากขึ้นเท่าไหร่เส้นตรงของผมมันจะค่อยๆขยับจนแทบจะสัมผัสกับกราฟที่x เท่ากับ2เลยถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยนะครับความหมายของอนุพันธ์ก็คือว่าเป็นความชันของกราฟณจุดตรงนั้นนั่นเองนะครับอีกหนึ่งความหมายนะครับก็ความหมายอันนี้ค่อนข้างตรงตัวกับตัวนิยามนะครับขออนุญาตเขียนนิยามอีกครั้งหนึ่งนะครับ f prime x นิยามก็คือลิมิตของ fx บวก h ลบกับ fx หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับความหมายของอนุพันธ์สำหรับอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใดนะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน f เมื่อเทียบกับ x ที่จุด c นะครับก็คือ f prime c นั่นเองถามว่าทำไมถึงเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นผลต่างของฟังก์ชันนะครับก็คือค่าของฟังก์ชัน f เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เมื่อเทียบกับค่า x ที่เปลี่ยนแปลงไปตัว h ตัวนี้ก็คือค่า x ที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีระยะทางเราบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางเมื่อเทียบกับเวลาจริงๆแล้วมันคือความเร็วนั่นเองถูกไหมครับงั้นถ้าเกิดว่าระยะทางของเรามันเปลี่ยนแปลงไปนิดเดียวจริงๆแล้วมันคือความเร็วณจุดตรงนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการหาอนุพันธ์เนี่ยมันก็เลยสื่อความถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงที่จุดใดๆนะครับ